ขาว โดนแมวส้มบุก มีแมวส้มบุกบ้าน แมวส้มบุกบ้านมาแย่งข้าวขาวกิน ตอนนี้แม่แมวจะทำยังไงกับแมวส้มตึมตึมตึม